บ่าย3นะคะตอนนี้ลุงขายปลาแกไม่ได้หยุดมือเลยนะคะขายปลาลูกค้าแกเต็มเลยตลอดทั้งวันเลยวันเนี้ยปกติแกจะมาสั่งอาหารไว้นะแสดงว่าวันนี้แกไม่มีเวลามาสั่งผิดคาดวันนี้ลูกค้าเทใจไปให้พ่อค้าขายปลากันหมดเลยวันนี้ลูกค้าไม่มีใจให้แม่ค้าจอยเลยวันนี้อย่างว่าแหละปลานานๆเข้ามาทีของเราอยู่ทุกวันไงมันเขาเรียกอะไรอ่ะของตายไงมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณลุงอ่ะนานๆเขาจะมาที2 อาทิตย์เข้ามาครั้งหนึ่งอ่ะคนก็จะรุมแกคนเดียววันนี้คุณลุงโดนรุมคนเยอะมากตอนประมาณจะนั่งไม่มีลูกค้าจะนั่งมองแกโหมือระวิงเลยหนาวก็หนาวจับปลาหนาวด้วยทุกคนโอ้แกแบบเปิดเหมือนเปิดท้ายขายรถขายของอ่ะไม่มีอะไรบังไม่มีอะไรเลยคือลมมาแกก็เก่งนะเนี่ยคุณลุงอ่ะได้ยอดเท่าไหร่แล้วเนี่ย2 3 4,000 กว่าโครนกว่าโครนได้ 5,000 ก็ดีนะวันเนี้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีเมื่อวานเราก็ได้ยอดดีแล้ววันนี้ไม่เป็นไรแม่ได้เอ็นได้ส้มเลยPerché mangia Attrivas passa Oleina. Oleina, tutto Oleina. อะไรไหนอัน Ja, ดับ ja, sån. แพทย์อะไรนะ Skogsimo. Ja, det är bäst. ที่สุดท้ายทานที่ได้ดูลมตอนนี้เวลาบ่าย 3:30ดูจะหนาวขนาดไหนอ่ะคุณลุงอ่ะลมหิมะด้วยไม่ใช่ลมธรรมดาดูลูกค้าช่วยกันจับสู้ตายอ่ะลูกค้ารถเยอะมากอ่ะลูกค้าเทใจให้คุณลุงขายปลากันหมดเลยวันนี้เข้าออกแบบไม่ขาดเลยอ่ะแต่ก็ดีนะดีใจกับลุงอ่ะเพราะว่าแกหนาวแล้วน่ะ
ยืนขายอย่างนั้นอ่ะมันเป็นแบบแกขายแบบเป็นปลาสดอ่ะทุกคนปลาสดแล้วก็พวกเค้กปลาอะไรพวกเนี้ยกุ้งสดอะไรอย่างเงี้ยกุ้งสดที่นึ่งเสร็จแล้วนะที่แบบต้มสุกแล้วอ่ะเค้กปลาเขาอร่อยนะแต่ว่าโลตั้ง700อ่ะโอ้โหแพงมากอ่ะเมื่อกี้ลมตอนนี้หิมะตกอีกแล้วGreen curry? Yeah. Big one, small one? Big one, please. Yes. And can I get some with the fried chicken as well? Yes. How many? 2, please. 2. Thank you. And a spring roll as well, actually, as well. Yeah. 1, 2. One spring roll. 1 spring roll and 2 of this. Yeah. Yes. Do you want back? Yeah, please. Thank you. You need work today? You need work today? Yeah. Okay, back to Stavanger tomorrow. Huh? Back to Stavanger tomorrow. Stavanger? Yeah. Oh. For the weekend. And not come back to No, Laksa? I'll come back next week. Next week here Yeah. again? Okay. Thank you. How about him? Yeah, good. Thank you. Have a good day. Bye. Ja? Skal du ha Skal vi se aha. Det var sånn mye folk i dag. Ja, måste vara rejält. Det er bra. Ja, det var det. Du har nesten ikke tid å sitte. Nej, det har inte haft tid. Ja. Det är nog, vi lunch och middag på På dig, ja. Sällskap. Har du mycket sällskap? Ja. Så härligt. Er du veldig sulten? Ja. Jeg tar alt til deg. Så du klarer alt. Vil du ha brus, da? Ja, Et glass mat, og så gaffel. Eller? Vil du ha gaffel? kommer väl ha. Spiser med. Ja, kaffe. Ja. Ja. Nej, tjej. Pepsi Max. Ska Skal ha. vi se Vi tar Har du Ja, vi tar bare den. Det er bra. Allt är bra. Tusen tack. Mm. Bra, det är riktigt god jul. Ja, god jul til deg. Vi skal reise til Thailand neste uke. Mm. Det är dejligt. Ja, veldig dyrt. Veldig dyrt flybillett. Ha en fin jul og til deg også. Godt nyttår. Ja? Ha det. คุณลุงมาอุดหนุนบอกไม่มีเวลากินข้าวเลยจอยเลยเนื้อเหลือจอยก็เลยเอาให้แกหมดเลย จะเก็บร้านแล้วค่ะทุกคนหมดเวลาแล้วเก็บร้านแล้วค่ะ
ลูกค้าโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูยอดกันนะคะ ว่าวันนี้จะได้ยอดเท่าไหร่นะคะ ดูทุกคนคุณลุงอ่ะแกมาซื้ออาหารจะไปเมื่อกี้แล้วแกจะได้กินอาหารไหมอ่ะหิวแล้วนะแต่ลูกค้าก็ยังเข้าอยู่อ่ะเก็บร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้จะเอาอาหารไปให้คุณลุงไปเยี่ยมที่บ้านนะคะพี่แฟรงก์ก็เลยเธอกินอาหารเย็นหรือยังเป็นห่วงพี่ชายกินอาหารเย็นหรือยังพวกฉันกินแล้วนะถ้ายังไม่กินโทรหาจอยสิให้จอยเอาของที่แบบว่าอาหารถ้ายังมีอาหารอะไรอะเอามาด้วยเนี่ยจะจัดแบบนี้ให้แกนะคะเห็นไหมนี่ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้ปอเปี๊ยะ4 ชิ้นแล้วก็ไก่ทอด1 ชิ้นข้าวกับสลัดนะคะไปให้แกเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะวันนี้ยอดขายได้ 6,000 โครนค่ะทุกคนก็ถือว่าไม่เลวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะวันนี้แม่ค้าปวดหัวมากคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะขอบคุณนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย